สวัสดีจ้าช่องบ้านไล่ชัยชาญนะจ้ามื้อนี้เปิดคลิปอยู่ที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะจ้าน้องสาหน่วยที่2นะจ้าอันนี้ก็สิพาไปเบิ่งน้องสาหน่วยที่3นะจ้าเนาะมันก็สิอยู่ติดๆกันจังซี่ล่ะจ้ามันเป็นบ่อของกรมพัฒนาที่ดินนะจ้าเนาะเฮาขอโครงการไปนะจ้าเนาะเพิ่นมีโครงการให้เฮาก็ไปลงชื่อเอาเนาะจ้าบ่อละ 2,500 นะจ้าเนาะก็มาใส่เฮ็ดให้เกิดประโยชน์เนาะเลี้ยงปลาปลูกกล้วยใส่จังซี่นะจ้าอันนี้หญ้าเนาะจ้าเนาะอันซูมมื้อนี้คือหญ้าแม่เปียแคะเนาะจ้าแม่เปียแคะมาปลูกไว้ไกลแม่ก็สิบ่ค่อยได้มาเอาปานใดเพิ่นโดนเทื่ออันนี้หน่อไม้เนาะจ้าหน่อไม้กิมซุนเนาะจ้านี่ก็พอได้กินหน่อมันเนาะจ้ายามฝนก็ดีเด้อจ้าปลูกหน่อไม้ก็ห่มได้ห่มดีพร้อมได้กินหน่อมันนําเนาะจ้าแต่ว่าจะให้มันเกิดหลายเกิดหลายก็สิหกเนาะอันนี้ก็ปลูกเกินกล้วยปลูกบักนาวนะจ๊ะมันบักนาวแต่ว่าได้ได้เป็นหน่วยกล้วยอันกล้วยแหล่นะจ๊ะตัวนี้มันเป็นกล้วยคั่งกล้วยคั่งบ่เข้าเอิ้นถ้าบ่ถูกจังได๋ก็ขออภัยเด้อจ้ะมันเป็นกล้วยสีอันแหล่ๆนะคือเขากำนะจ๊ะอันนี้บักกระทกลกนะจ๊ะภาษากลางก็เอิ้นว่าบักอันเสาวรสนะจ้ะนี่ก็พอได้กินหน่วยมันล่ะจ้ะก็โลนลงมาเฮาก็เก็บหน่วยมันไปเนาะนี่แม่นเบิดล่ะจ้ะมันขึ้นข้างขึ้นเพื่ออยู่นํามุนอันนี้ก็สิเป็นบ่อที่แรกเนาะจ้ะแต่ก่อนเนี่ยปลูกกล้วยหอมงามงามได้บ่อนี่บ้านมันดินมันแข็งเนาะจ้ะเนาะบ่ได้มาปลูกใหม่กล้วยก็เลยเป็นบ่งามแต่ก่อนนี่ก็บ่งามพุ่นล่ะจ้ะอันนี้ก็เลยปลูกหญ้าหวานใส่บ่อนี่เป็นบ่อปลาอันปลาอิสระจ้าตัวนี้อิสระจังได๋ว่าติบ่ได้ซื้อปลาเลี้ยงมาปล่อยนะจ้าปล่อยแบบธรรมชาติเลยปลายังอยู่กับปลานั่นล่ะอยู่ก็สิมีปลาคอปลาเข็งปลาหยังไปซั่นแล้วจ้าปลาธรรมชาติเนาะปลาดุกหน้าปลาอีหยังไปจังซี่อันนี้ก็ตะไคร้เนาะจ้าส่วนมากอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะจ้าเนาะเพิ่นสิเพี้ยนหม่องใหม่ไปเรื่อยนะหม่องเก่ามันก็เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงนะจ๊ะมันคนมันหน่อยคนมี3คนเอาเฮ็ดเอาเองเนาะนี่จ้ะมีบ่อปลาบ่อนี่ล่ะต้นบักนาวบักหยังนี่ล่ะจ้ะแต่ก่อนนี่กล้วยหอมหม่องนี้โอ้แบบอย่างงามเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้มันต้องได้ปลูกใหม่นะจ้ะมันก็ว่ามันก็ครบรอบมันเนาะครบรอบมันแล้วมันก็ต้องได้ปลูกใหม่ก็สิบ่งามปานใดต้นบักเมาบักยังสิแล้วจ้าก็ปลูกไปแล้วบักนาวนี่มีวิธีบ่เนาะต้นบักใหญ่ยังพันเป็นหน่วยอยู่อันนี้เพิ่นว่าบักนาวใหญ่หน่วยทอบักเบิร์นจ้าบักฮูก็มีเนาะจ้าเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นี่เด้อจ้าบ้านไร่ชัยชาญขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า